ริปนี้ไปลุยญี่ปุ่นกัน6วัน4คืนครับเราจะไปเที่ยวกันที่โตเกียวตลาดปลาซึเกจิเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองนิโก้เมืองมรดกโลกสุดธรรมชาติในจังหวัดโทชิงิเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติที่กว้างใหญ่ครับและก็แวะถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิที่คามากุชิโกะด้วยเรียกว่าไปเมืองท่องเที่ยวใกล้ๆโตเกียวเดินทางสะดวกสบายกับทัวร์ Thailand Journey ครับจะมีที่ไหนบ้างไปเที่ยวกันกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับสวัสดีครับเปิดคลิปเรียบร้อยนะครับทริปนี้เราจะไปกันที่ญี่ปุ่นนะครับ6วัน4คืนนะครับ4คืนที่ญี่ปุ่นนะครับทริปนี้เดินทางมากับมิ้นท์นะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอออฟที่ญี่ปุ่นนะครับนางที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะเราเดินทางกับ Thailand Journey นะครับเป็นทัวร์แบบ private ส่วนตัวนะสำหรับกลุ่มเล็กๆนะครับเวลาที่มาที่จอดรถที่สุวรรณภูมินะบางทีเราก็จะหาที่จอดรถยากและค่าที่จอดรถก็ค่อนข้างแพงบางทีมาปุ๊บก็ไม่รู้จะหาที่จอดได้หรือเปล่าก็เลยไปใช้บริการของแอปที่จอดรถ .com นะครับเราก็ลงทะเบียนไว้นะแล้วก็เข้าไปจอดรถเขาก็จะล็อกทะเบียนไว้ให้เลยคือได้ที่จอดรถแบบชัวร์ๆแน่นอนแล้วก็มีบริการรถรับส่งครับนั่งรถมาประมาณสัก10 นาที 15 นาทีก็มาถึงที่สุวรรณภูมิเลยเขาก็ยกกระเป๋าอะไรให้เสร็จสับเลยบริการดีมากคือเวลามันค่อนข้างชัวร์กว่าที่เราจะแบบหาที่จอดรถแบบนี้ไงใครมาสุวรรณภูมิบ่อยๆก็ลองดูนะที่จอดรถ .com นะดีเลยครับและพามิ้นมาส่งที่เรานะครับผมเข้าไม่ได้เพราะว่าบัตรนางเข้าได้คนเดียวนะเราก็นั่งกินของเซเว่นไปเราอดได้แต่เมียต้องอิ่มกันเรียบร้อยก็พร้อมเดินทางขึ้นเครื่องกันแล้วครับนี่เจฟซีของเราเจฟซีนะครับพี่นกจากเพจนกท่องเที่ยวนี่โอ้จำไม่ได้แล้วนะครับว่าผมมาญี่ปุ่นกี่ครั้งแต่ทุกครั้งมาเนี่ยก็จะรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยทริปนี้เราใช้บริการกับ Thailand Journey นะครับในการหารถพร้อมกับคนขับให้เราก็จะเดินทางไปเจอกับเพื่อนออฟนะครับซึ่งออฟเนี่ยก็จะมาเที่ยวกับครอบครัวอยู่แล้วคนเยอะเลยนะรถก็เลยใหญ่นะครับโอ้โหดูเป็นแบบมินิบัสเลยนะแบบนี้ใหญ่มากมีคนขับให้เป็นคนไทยพูดญี่ปุ่นได้ด้วยคนไทยมาเที่ยวเยอะไหมพี่เยอะครับทีนี้เยอะไม่ต้องห่วงที่จะเจอไม่ต้องห่วงเลยเมื่อกี้ไม่ต้องห่วงที่จะไม่เจอคนไทยไม่ต้องห่วงเลยตรงไหนก็เจอผมไปส่งบนเขาที่นิโก้อะสูงสุดเลยนะก็ยังมีคนไทยเลยเขาอยากได้เงิน 2,980 เยนนะครับเอาทำอะไรเขาว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่แบบดีคุณภาพดีบริการสูงเรามาหาเพื่อนออฟที่โรงแรมในโตเกียวครับครอบครัวเขาก็มาเที่ยวกันหมดเลยนั่งสบายไม่ต้องลากกระเป๋านะชิลมากๆช่วงที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดีครับมึงรู้ไหมอิเกซังทำไมถึงเสียชีวิตทำไมที่กากกินหัวเอาแต่ทำลายป้ายหัวเขาชอบทำลายป้ายหัวตลอดใช่หมอคิดออกแล้ววันแรกนี่เราก็จะไปที่วัดเซนโซจิหรือวัดอาซากุสะครับมีสัญลักษณ์เป็นโคมแดงใหญ่เลยเขียนเป็นตัวคันจิว่าคามินาริมงแปลว่าประตูสายฟ้าครับวัดนี้เป็นวัดพุทธที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์คันนนท์นะฮะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียวเลยตั้งแต่คศ628ครับโอ้โหที่นี่คือคนเยอะมากนะครับเพราะที่วัดนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแหล่งแลนด์มาร์คสำคัญนะครับของคนที่มาอย่างโตเกียวนะครับจะมีโคมแดงยักษ์นะครับแล้วก็มีร้านค้าเก่าแก่ประมาณ250 เมตรนะครับเรียงรายซ้ายขวานะครับเป็นถนนเก่าแก่เลยแล้วก็มีกระถางทูบด้านหน้านะที่คนมักจะเอามือกวักนะให้ทูบเข้าหาตัวเองเป็นการเอาสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะครับและก่อนที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะครับเราก็จะต้องล้างมือนะทำจิตใจให้สะอาดทำร่างกายให้สะอาดก่อนที่จะเข้าไปไหว้เพื่อขอพรอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่อายุมากกว่า 1,300 ปีเลยครับสร้างโดยชาวประมง2 คนที่ชื่ออาซากะกุสะอันนี้เขาอันนี้โม้ไปเรื่อยเวลาเจอ FC นี่ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็มีคนชื่นชมเห็นคุณค่าทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำต่อไปครับจากนั้นเราก็ไปกันที่ตลาดปลาซึเกจิเป็นตลาดปลาชื่อดังและเป็นหนึ่งในตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยปลาหายากบางชนิดเนี่ยเขาต้องใช้การประมูลกันเลยนะครับแต่ส่วนของผมนี่คือได้มากินปลาสดๆในตลาดแบบนี้ก็พอใจแล้วครับร้านนี้นี่โอ้โหชื่อน่าเข้ามากและจัดหอยไป1 กลุ่มครับหอยคือหวานฉ่ำอร่อยมาก
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือไข่ม้วนของที่นี่ครับทุกคำอร่อยหวานมากน่ามาลองเลยครับไข่ม้วนนอกจากปลาแล้วก็มีพวกเนื้อวากิวด้วยครับมีปลาหมึก500 เยนนะครับตอนแรกผมนึกว่า 7,500 ก็ว่าทำไมแพงจังของกินโซนนี้อร่อยๆทั้งนั้นเลยครับ อร่อยอ่ะดี ขนาดนั้นเลยเหรอ และมีพวกปลาถาดเล็กๆนะ500 เยนครับเจอเท่าไหร่ก็หาร4ไปเลยตก100 กว่าบาทเนื้อนี่คือสดเด้งสู้ลิ้นเนี่ยโหหอมละมุนครับฟินสุดๆไปเลยครับที่นี่ เย็นฉ่ำเด้งเลยอ่ะเด้งอร่อยเนื้อแบบลื่นๆเลยไม่ยุ่ยอ่ะอร่อยมาก ตลาดปลานี่ก็ประมาณสักบ่าย2นะครับเขาก็จะเริ่มปิดกันแล้วนะครับใครมาที่นี่ก็คือพยายามกินให้ได้ก่อนจะบ่าย2นะครับก็อาหารทะเลแบบสดๆแล้วก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะแอบไปเห็นความน่ารักของคนญี่ปุ่นนะเจอผู้หญิงคนหนึงเขากินไข่ม้วน อ่า แล้วเขาก็ท ทำตกที่พื้น ำเขาบอกว่าเขาเอามือหยิบไข่ม้วนที่ตก เอาปาก ไม่ใช่โอ้นั่นไม่ใช่แกอันนั้นแกแล้วแหละ แกแล้วแหละ แล้วเอาไปทิ้งถังขยะให้อ่ะคือแบบเฮ้ยเขาไม่อยากให้พื้นมันสกปรกอ่ะ อ่า ทั้งที่มือเราก็สะอาดนะเขาก็เอามือหยิบอะไรมาโผล่บ้านเมืองเขาแบบ แล้วถ้าเป็นเฟรม น่ารั อ่ะ กมากกินอย่างเดียว เสียดายแพงครับรถอยู่ตรงนี้ โอ้ยตายเล่นแต่มือถือไม่มองอะไรเลยเงี้ย อะไรเลย หน้าปล่อยไปยาวๆเลย นี่โทษฐานไม่บอกไม่เรียก อะไรวะ มันเรียกนะเรียกกูให้ดูเรียกกู เวลาเที่ยวแบบมีคนขับพูดไทยได้นี่ก็จะได้ข้อมูลต่างๆ เยอะมากครับและมินก็ได้รับข้อมูลไปเต็มๆเลยนะครับโอ้โห เมื่อกี้คนขับพูดเรื่องอะไรบ้าง แล้วเอาเท่าไหร่ดิ เฟรมแกก็หลับเหมือนกัน มินก็ได้แต่ทำปากอย่างอ๋อ เฟรมแกถ่ายฉันอีกแล้วฉันบอกว่าถ้าถ่ายฉันหลับไม่สวยห้ามถ่าย ฉันไม่ได้ถ่าย ซาโตะที่เป็นคนขับรถนะครับเขาก็โอ้โหเล่าเรื่องราวของญี่ปุ่นนะเยอะมากเพราะว่าพี่แกอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณ20 ปีแล้วเป็นคนไทยที่พูดญี่ปุ่นได้ แล้วก็มีความรู้เยอะมากนะครับสมมติเราผิดกฎจราจรแล้วเอาเงินไปยัดตำรวจเนี่ยเราจะโดนอะไรไหมเขาบอกว่าไอ้เราเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ไอ้ตำรวจทางการเขารู้ขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกคือออกจากราชการเลยนะแล้วก็โดนยึดทรัพย์ด้วยที่สำคัญคือว่าลูกของคนนั้นก็จะไม่สามารถรับราชการได้ด้วยแรงมากกฎหมายที่นี่คือแบบแรงมากทำให้เรื่องการคอร์รัปชันคือแบบแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยสำหรับที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นไงครับผมวันนี้โอ้โหนี่คือเป็นไงชุด นี่เสื้อเวสนะคะ จากแบรนด์กูดดี้มีเลือกถึง3 สีดำน้ำตาลแล้วก็สีนี้ คือเสื้อนอกนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ ดูแบบเท่มากเลยนะ ใช่แล้วส่วนนี่ถุงน่องมิ้นเลือกแบบที่ไม่บุกกฎมาเพราะว่าอุณหภูมิที่ญี่ปุ่นตอนนี้มันไม่ได้หนาวมาก แต่เขาจะมีให้เลือกตั้งแต่อุณหภูมิที่มันติดลบ ยันอุณหภูมิที่แบบใส่ทำงานในออฟฟิศได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะเพราะปกติมิ้นเป็นคนชอบใส่ถุงน่องอยู่แล้ว แต่ถุงน่องที่ใส่อยู่เดิมอะใส่แล้วมันชอบรันเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่เป็นเลยแล้วทำให้ขาดูเรียวด้วย ดูขาแบบดูแบบขาเนียนขาวเลย ชุดแรกที่อยู่ที่สนามบิน ก็เป็นแบรนด์กูดดี้วินเทอร์เหมือนกันนะคะใส่เป็นแอร์พอร์ตลุกเราใส่มานอนบนเครื่องอะเนอะแต่พอเช้าอ่ะมินก็หาเวสอีกตัวหนึ่งใส่ทับใส่เดินเที่ยวได้ต่อเลยปรับขนาดให้มันเข้ารูปได้ด้วยนะคะ อ๋อ มันดึงให้มัน ใช่ รัดขึ้นเหรอจะได้แบบไม่แบบหลวมโค้งนะ ใช่ อ๋อผอมเพียว ของเที่ยว ไปถ่ายรูปกันพี่ซาโตะเขายังพูดถึงแก๊งยากุซ่านะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แก๊งยากุซ่าก็เริ่มน้อยลงแล้วนะของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตำรวจเริ่มแบบกวาดล้างนะครับซึ่งถ้าเราเป็นสมาชิกในแก๊งยากุซ่าแล้วทำผิดกฎครับก็จะโดนตัดข้อนะครับตัดไปข้อหนึ่งทำผิดอีกตัดอีกข้อหนึ่งทำผิดอีกทีหนึ่งก็คือหายไปทั้งนิ้วเลยนะครับและคนที่ทำผิดเยอะที่สุดในแก๊งยากุซ่าก็คือโดราเอมอนนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่มีนิ้วเลยเสียหมดเลย เรามากันที่ศาลเจ้าเมจิครับที่นี่มีความเก่าแก่กว่า100 ปีนะมีพื้นที่กว่า430 ไร่ครับต้นไม้นี่เป็นแสนต้นเลยใช้เวลาก่อสร้างประมาณ5 ปีเป็นศาลเจ้านิกายชินโตที่มีการออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆครับเป็นสถานที่ที่มีความสงบมากๆคอนทราสต์กันกับย่านสุดคึกคักอย่างฮาราจูกุเลยอ่ะตรงด้านในเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอเลยครับเราก็เลยเก็บภาพด้านนอกแทนบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นเวลามาต่างถิ่นเนี่ยผมก็ชอบไปไหว้พระแบบนี้ก่อนนะเอาเลิกเอาชัยนะจะได้ทำให้ทริปนี้มีแต่สิ่งดีๆปลอดภัยเที่ยวสนุกกันครับ
ที่ชอบอีกอย่างคือว่าร่มรื่นมากๆแม้จะเป็นช่วงกลางวันเพราะเนี่ยดูฮะต้นไม้เนี่ยสูงเสียดฟ้าเลยเป็นในเมืองที่มีความธรรมชาติสูงมากเลยครับอีกจุดหนึ่งที่เรามาใกล้ๆกันเลยก็คือย่านฮาราจูกุครับเป็นย่านสีสันดินแดนแห่งแฟชั่นของญี่ปุ่นเลยไม่ว่าคุณจะแต่งตัวมาแรงแค่ไหนก็จะเบาไปทันทีเมื่อมาย่านนี้ครับของแปลกๆเพียบเลยอย่างอันนี้น้องแมวกับตุ๊กตานี่แยกไม่ออกแล้วว่าอะไรเป็นอะไรปกติคนแถวนี้ก็ต้องแต่งตัวกันแปลก แต่เซมนี่หน้าแปลก ๆมิ้นฉันจะเล่นแกอ่ะ ต้องแต่งตัวแรงๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเซมกลิ่นตัวแรงๆเพราะเซมยังไม่ได้อาบน้ำ อีกย่านหนึ่งที่ต้องมาเช็คอินกันก็คือ5แยกชิบูย่าครับเป็นศูนย์กลางย่านธุรกิจของโตเกียวเป็นจุดที่ว่ามีคนพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซีรีส์ญี่ปุ่นและต่างประเทศก็มาใช้จุดนี้กันหลายเรื่องเลยมุมถ่ายรูปที่สวยก็ต้องยิงมาจากข้างบนนะครับผมก็เลยแพลนว่าจะขึ้นไปบนจุดด้านบนของตึกแมกเนตนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงมาด้านล่างให้ชมกันครับแต่ว่าเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆนะเสียประมาณ 1,500 เยนก็ได้เครื่องดื่มมาด้วยแล้วเราก็เลยไปถ่ายตรงแยกชิบูย่านะเป็นซีนแบบพระอาทิตย์ตกดินด้วยกำลังพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยแล้วก็คนกำลังเดินมาสวยดีน่ารักดีนะครับทั้ง5แยกก็จะมีคนเดินมาเป็นร้อยเลยก็ดูเป็นมันเป็นเหมือนเป็นไงเป็นสัญลักษณ์ของแยกชิบูย่านี้เลยที่เวลาคนมาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันตรงจุดนี้นะครับเอาจริงๆเรื่องแฟชั่นของญี่ปุ่นนี่พี่แกแรงจริงๆนะแต่ละคนแต่งได้แบบดุดๆทั้งนั้นเลยแค่ได้มาเดินเล่นถนนเส้นนี้เนี่ยผมก็เพลินสุดๆครับจากนั้นผมก็เข้าที่พักกันที่โรงแรมโคโค่โฮเทลครับเราก็จะเลือกของใช้ที่จำเป็นต่างๆไปไว้บนห้องกันตัวโรงแรมสวยเลยนะตกแต่งคลีนสีขาวๆตกคืนละ1,000 กว่าบาทเองโรงแรมในตัวเมืองญี่ปุ่นเนี่ยจะห้องไม่ได้ใหญ่นะครับแต่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่ครบแน่นอนมีชุดนอนมีโซนทำงานนะครับมีตู้เย็นมีตู้เซฟและที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออ่างอาบน้ำครับผมนี่ชอบเลยเป็นคนติดอ่างครับตอนนี้ก็ออกมาหาอะไรกินข้างนอกนะครับเป็นมื้อเย็นนะครับย่านนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบย่านแบบคนรวยนิดนึงอะเราขับรถผ่านไปนี่แบบบางทีแบบบางคันก็แบบเปิดประทุนอะไรเงี้ยนะนี่จะเป็นพวกรถทางโซนยุโรปเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบเก็บภาษีแพงเลยนี่ผ่านเบนซ์ไปอีกคันนึงนะคันนี้โอ้โหสวยๆครับใครที่แบบเลี้ยงหมาอย่างนี้นะก็ถือว่ามีอันจะกินนะครับที่นี่เดินไปเดินมาก็เจอร้านนี้ครับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไม่รู้ว่าร้านอะไรเมนูก็ญี่ปุ่นคุยกันจนเมื่อยมือนะฮะก็ได้ราเมงกับเกี๊ยวซ่าแล้วก็เบียร์เย็นๆมาครับอร่อยเลยนะครับมื้อนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มักจะมีร้านสไตล์นี้นะครับเหมือนแบบวัดสานบ้านเราอ่ะของเยอะมากมีพวกยาครีมต่างๆที่คุณภาพดีราคาไม่แพงโดยเฉพาะขนมเนี่ยโอ้โหอร่อยมากครับอย่างโคอาร่ามาร์นี่ประมาณ22 บาทอ่ะส่วนผมนี่คือไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับชีวิตผมนี่มุ่งเน้นการอ่านเป็นสำคัญนะฮะอยากปลูกฝังให้ทุกคนรักการอ่านเหมือนอย่างผมโอ้ยเพลินๆว่ะใครเข้าเซเว่นที่ญี่ปุ่นแล้วช่วงนี้อากาศมันเย็นๆถ้าได้ตัวนี้เข้าไปคือดีค่ะอร่อยมา อก ร่อยมากติดใจตั้งแต่คราวที่แล้วละอุ่นด้วย อาบน้ำเรียบร้อยครับใส่ชุดมารุโกะนะครับเพราะว่าที่โรงแรมที่นี่เขาจะมีชุดนอนให้ด้วยนะครับโรงแรมที่ญี่ปุ่นตัวใหญ่ก็จะมีชุดนอนให้น่ารักมากเลยไม่ต้องเตรียมมานะครับแล้วก็น้ำเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าสามารถกินน้ำจากก๊อกได้นะครับสำหรับใครที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกอาจจะไม่รู้นะวันนี้อาจจะถ่ายรูปได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ไปต่อกันครับผมไปวันที่2ของญี่ปุ่นนะครับเราก็เก็บข้าวของเช็คเอาท์กันไปตอนเช้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีร้านอาหารเปิดครับถ้าไม่ได้จองโรงแรมแบบมีข้าวเช้าเนี่ยก็ต้องไปหารอสันกินกันนะแต่ก็มีให้เลือกเยอะดีและครอบครัวเพื่อนออฟก็กลับแล้วนะเราก็เลยได้รถมาเป็นรถตู้แทนมีพี่ซาโตะกับเพื่อนแกคอยบริการขับให้เหมือนเดิมครับสายชาร์จรถนี่โอ้โหยาวไปถึงข้างหลังนะเรากำลังไปเมืองนิโก้ครับระหว่างทางเนี่ยก็จะผ่านพวกขนมขึ้นชื่อของเมืองนะถ้าชอบเนี่ยซื้อเลยครับเพราะว่าขนมแต่ละที่ก็จะขายแค่ในเมืองนั้นๆเท่านั้นครับนี่เราก็เดินทางมาที่เมืองนิโก้นะครับสาวนิโก้นี่เป็นไงมิ้นโป่งจริงเป็นเมืองที่ห่างจากโตเกียวไปมาสัก2 ชั่วโมงกว่านะนี่ถ้าหลังดูนะเป็นเมืองแบบโบราณนะสวยมากอย่างกับปราสาทเลยบ้านใครก็ไม่รู้นะครับอยากเป็นเพื่อนด้วยจังที่นี่ก็จะมีร้านค้า2 ฝั่งข้างทางนะแล้วก็เดี๋ยวมีสะพานแดงที่เป็นไฮไลท์เป็นจุดถ่ายรูปนะเราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็เพลินช่วงนี้ก็มีแบบใบไม้เริ่มเหลืองๆแดงๆนะเราก็จะหาจุดถ่ายรูปกับใบไม้กันนะครับอะไรวะผีเสื้อก็บินมาคนแมลงชอบมาตอมตัวเม็ดสีลายสวยมันเป็นอย่างนี้เลยนะน่ารักอ่ะมิ้นไม่ต้องออกหรอกให้มันอยู่อย่างนี้แหละเป็นท็อป
มันเลื้อยเข้าเรื่อยๆแล้วเข้าจักรแลแล้วมันก็ตาย คนโดนหนีบ เฮ้ยมันพออันตรายมันหุบเข้าไปเลยอ่ะ ก็มันคือเต่าไง โอเค น้องโรดน้อง ขึ้นไปโดยที่ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าไปต้องเอาให้สุดนะ ที่เนี่ยเป็นเหมือนศาลเจ้านะครับด้านบนตรงเขาอันนี้คือเป็นจุดที่เห็นวิวเมืองนิโก้เป็นถนนพุ่งตรงมาเลยครับโอ้โหมุมนี้คือสวยมากๆเลยครับ มันเป็นฟีลลิ่งแบบว่าฟีลลิ่งแบบว่าโอ้อยากประจนภัยอย่างเงี้ยเหรอ ส่วนแล้วเพราะว่าเป็นคนเป็นสุสาน ข้างบนสุสานอุ้ยเต็มเลยว่ะนี่ไงอันซีนแบบที่มีต้องการเลยมันไม่ใช่ทำเลที่เราจะมาถ่ายกันได้หรอมั้ง แต่ถ้า เราเอาออกไปท่านจะหนักไหม มันเป็นความเชื่อเราบอกว่าเดี๋ยวท่านจะหนักความเชื่อเขาบอกให้เอามาใส่ ก็อาจจะขอพรอะไรแล้ววางไว้ปะ อ๋อเหรอ นิโก้เนี่ยจะอยู่ในภูมิภาคคันโตนะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใกล้โตเกียวแต่ธรรมชาติคือสวยมากในสำนวนของคนญี่ปุ่นมีคำพูดที่พูดประมาณว่าอย่าเพิ่งบอกว่าอะไรสวยจนกว่าจะได้เจอนิโก้ครับก็สะท้อนให้เห็นว่านิโก้เนี่ยก็เป็นเมืองที่ธรรมชาติสวยงามจริงๆครับจุดที่เรามาเนี่ยเป็นสะพานแดงหรือสะพานชินเคียวอายุเกือบ400 ปีทำจากไม้เคลือบด้วยยางไม้สีแดงอยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วก็แม่น้ำไดยะล้อมรอบด้วยต้นไม้แล้วก็ธรรมชาติมากมายครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและเป็นสะพานที่สวยติด1 ใน 3ของญี่ปุ่นด้วย นี่นะคะถ้าใครมาเที่ยวสะพานแดงย่านนิโกะแนะนำให้ซื้อนี่ไส้คัสตาร์ดอร่อยมาก ซับโปะ น่ารักเป็นขนมรูปลิงน่ารักมากเลย ทางนี่ลำไส้คนวะ แม่ทำไมต้องเรียนแบบมา พวกเราขับรถไปเที่ยวกันชมความงามของหุบเขาแห่งนี้พร้อมกับวิวต้นไม้สองข้างทาง ที่เปลี่ยนสีเป็นสีส้มๆ สวยงามมากๆครับภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นถนนที่ขดตัวกันเหมือนลำไส้คนนะแต่เป็นลำไส้ที่โอ้โหสวยงามจริงๆอดคิดไม่ได้นะว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยถ้ามีใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้ก็คงสวยงามไม่แพ้กันเลยครับจุดที่เรามาก็คือน้ำตกเคงอนครับที่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นสวนสาธารณะย่อมๆนะคนก็มักจะเอาน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาเดินเล่นกันบรรยากาศดีมากครับอากาศเย็นๆนะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆเลยธรรมชาติที่นี่คือสมบูรณ์มากครับฟิลดีสุดๆไปเลยต้นไม้เนี่ยสีเหลืองแล้วก็มีน้ำตกตรงกลางโอ้โหฟินจริงๆครับเราซื้อตั๋วลงไป550 เยนนะลงไปใกล้ชิดกับน้ำตกกันหน่อยซึ่งต้องลงลิฟต์ไปนะประมาณ100 เมตรเท่ากับความสูงของน้ำตกเลยจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆครับเพราะจะไม่ติดต้นไม้เหมือนด้านบนนะน้ำตกเคงอนเนี่ยก็เป็นที่เที่ยวห้ามพลาดของเมืองนิโก้เลยเพราะความสวยงามของน้ำตกเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้ติด1 ใน 3น้ำตกที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นครับมีความสูงเกือบ100 เมตรเป็นที่เที่ยวยอดฮิตช่วงใบไม้เปลี่ยนสียิ่งถ้าฤดูหนาวเนี่ยน้ำแข็งก็จะแข็งตัวนะนี่นะครับด้านหลังของเรานะเป็นน้ำตกเคงอนนะครับโอ้ดูแบบข้างหลังสูงมากนะครับตกลงมาแบบว่ามีหลายชั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นลำธารที่ไหลออกไปนะอยู่ตรงนี้ก็คือได้แบบได้ไอเย็นเลยนะครับเป็นวิวที่สวยมากแล้วก็รอบๆข้างนะก็จะมีเป็นพวกต้นไม้ที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีไปแล้วอ่ะโอ้โหแบบบรรยากาศดีมากนี่ต้องลงลิฟต์มานะประมาณ100 เมตรนะครับแล้วก็จะได้มาเจอกับน้ำตกด้านล่างวันนี้ฟ้าใสมากก็ทำให้ได้ถ่ายรูปนะน้ำตกนี้สมใจอยากครับเราแวะพักกินกลางวันกันร้านราเมงใกล้ๆกับจุดที่ซื้อตั๋วครับเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยดีตรงอาหารกินง่ายนะคนไทยกินได้อยู่แล้วราเมงปลาดิบซูชิปิ้งย่างแกงกะหรี่หรือพวกทัตสึด้งเนี่ยสบายมากๆเลยครับโอเคตอนนี้กินราเมงเสร็จเรียบร้อยนะนี่ข้างหลังนะครับโอ้โหต้นสีแดงสวยมากนะใช่เมเปิลหรือเปล่างงตัวเองใช่นะมันเป็นสามเหลี่ยมแฉกๆนะสวยงามนะมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็มีข้อดีอย่างนึงนะเรื่องของห้องน้ำนะครับนี่ข้างหลังนี่เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำสาธารณะคือแบบสะอาดมากนะครับอุ่นด้วยนะอุ่นตูดนะครับแล้วก็มีระบบออโต้ด้วยพวกทิชชู่เนี่ยคือเช็ดเสร็จปุ๊บก็ทิ้งลงไปที่ชักโครกได้เลยคือมันแบบสะอาดนะครับกึดข้างนอกได้แบบสบายๆเรามาเดินเล่นกันที่ทะเลสาบชูเซนจิครับเป็นทะเลสาบที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นกว่า 1,269 เมตรครับเนื่องจากภูเขาไฟนันไตเนี่ยเกิดการปะทุแล้วก็ไหลลงปิดทางแม่น้ำทำให้น้ำเนี่ยไม่ไหลลงด้านล่างกลายเป็นทะเลสาบที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้เลยเมืองนี้คือธรรมชาติครบเครื่องดีจริงๆเลยครับอีกจุดหนึ่งที่ควรแวะไปกันก็คือวัดรินโนจินะครับวัดที่สำคัญมากที่สุดของเมืองนิโก้เพราะก่อตั้งโดยพระสงฆ์ผู้นำศาสนาพุทธเข้าสู่นิโก้ที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นสำคัญหลายชิ้นด้วยกันวันที่ผมไปเนี่ยคือมีตลาดนัดคนเดินเบาๆด้วยนะฮะของน่ากินทั้งนั้นเลยทั้งปลาย่างเนื้อย่างโอ้โหหอมมากโอ้ต้นไม้ที่นี่คือโอ้โห เท่ากับ1 ข้อมือเรา โอ้โหลากเข้าข้อมือ
มิ้นอะไรมิ้นอยู่ในวัดในวาพี่ซาโตะก็บอกว่าวัดที่นี่ก็จะปิดตอนประมาณ5 โมงเย็นนะแต่นี่เรามาถึงวัน4 โมงนะวัดก็ปิดแล้วคือบางที่ก็คงปิดไม่เท่ากันนะแต่พระอาทิตย์ที่ตกไวมากนะครับประมาณ4 โมง 45 นาทีตกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเที่ยวได้แบบไวนิดนึงนะที่นี่นะแต่ต้นไม้ที่นี่คือแบบใหญ่มากแบบรู้เลยว่าหลายร้อยปีแน่นอนอ่ะทุกต้นที่นี่เลยใหญ่แบบสูงเสียดฟ้าแล้วก็ต้นแบบใหญ่มากเขาว่ากันว่าพวกปีศาจที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เนี่ยจะเดินผ่านประตูวัดไม่ได้นะครับจะสลายกลายเป็นผุยผงไปเลยก็ถือเป็นวัดที่ใหญ่โตมากครับยิ่งใครที่ชอบธรรมชาติก็ยิ่งแนะนำเลยครับต้นไม้นี่คือหลายร้อยปีเลยดึกๆนี่ก็มีเปิดไฟแสงสีซะด้วยครับและที่ซาโตะคนขับของเราก็พาเรามาพักผ่อนกันที่โรงแรมโฮเทลวิงครับเราก็จะหยิบของใช้จำเป็นต่างๆไว้บนห้องเหมือนเดิมเลยซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนออฟมานอนด้วยนะครับห้องของเราเลยเป็น3 เตียงไปเลยครับผมทรีซัมตัวแดม ชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ มึงลองขี้ออกมา ชุดนอน ไม่ใช่นะไม่ใช่นั่นขี้ เป็นกางเกงด้วย อ๋อเป็นเสื้อกับกางเกงเหรอชูก็พอชูอ๋อโอเคโรงแรมที่ญี่ปุ่นนี่เขาจะเล็กๆนะแต่ว่าจัดสรรทุกอย่างไว้ดีมากครับทุกพื้นที่นี่คือใช้ประโยชน์สูงสุดเลยเราเก็บของกันเรียบร้อยก็ไปหาอะไรกินกันต่อครับมินนี่นางอยากกินปิ้งย่างบ้างนะครับมื้อนี้เราอยู่ที่ย่านอิเกบุคุโระนะครับห้างต่างๆนี่เพียบเลยนะเฮ้ยโอ้โหซูมคาเมล่านะฮะแอบไปโฆษณากับเขาด้วยคนคึกคักมากครับเป็นเมืองที่ไม่หลับไหลเลยไฟฟ้าใต้ดินของญี่ปุ่นที่นี่ก็ถือว่าคนที่นั่งเป็นก็เป็นสบายครับไอ้อย่างคนที่นั่งไม่เป็นอย่างเราเนี่ยโอ้โหมองแล้วงงทีนะเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเองก็ยังงงนะเพราะว่าใยแมงมุมมากครับมีหลายสายแต่มันก็เชื่อมต่อได้เกือบทั้งประเทศเลยในบรรดาทุกร้านนี่ก็คือชื่อร้านนี้น่ากินที่สุดนะครับ สุดท้ายมากินกันที่ร้าน Little Sheep ครับเป็นร้านสไตล์แบบจิ้มจุ่มชาบูแล้วก็มีหม่าล่าด้วยนะเนื้อมานี่โอ้โหลายอย่างสวยนะครับเรื่องอาหารการกินที่ญี่ปุ่นนี่ก็ไว้ใจได้เลยและเขามีเนื้อกุ้งสับนะโอ้โหรูปร่างแปลกๆแต่รสชาติอร่อยมากครับเป็นมื้อที่ฟินสุดๆในทริปนี้เลยก็ว่าได้ครับ อร่อยจบนะ น้ำจิ้มยังไม่มาเลย ขนาดไม่มีน้ำจิ้มยังอร่อยค่ะ น้ำจิ้มออริจินอลอร่อยมากเรื่องของพวกคุณภาพอาหารนะพวกเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็พวกแป้งนมไข่อะไรของเขาเนี่ยคือญี่ปุ่นแบบค่อนข้างคุณภาพอะราคาสูงกว่าไทยอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างอย่างเมื่อวานนะโคอาล่ามาร์ทนะขนมในเซเว่นอย่างเงี้ยถูกกว่าเมืองไทยนะแล้วก็อร่อยด้วยเพราะว่าพวกนมพวกแป้งของเขาที่เนี่ยมันแบบมันมีคุณภาพอะไม่รู้จะพูดยังไงอร่อยกว่าของไทยนะญี่ปุ่นก็เลยเป็นที่ที่แบบอาหารการกินนี่คือแบบสบายมากนะครับเมย์มินจะไปช้อปปิ้งปะลูก ช็อปบ้าอะไรล่ะ อ้าว ปิดหมดแล้ว อ๋อก็ดีก็ดี มันได้แค่กดทีเดียวมึง อ้าวแล้วมันเล่นน้ำไม่ได้เหรอ เฮ้ย ยังไงอะ ยอม มันปึ๊ดเฉยเลยนี่คือว่าต้องยกให้มันปุ๊บลงมาอย่างนี้แบบนอนแล้วลงมาอย่างนี้ ทฤษฎีเยอะแต่ก็ จะมีโอกาสแค่กด1 ปุ่มกับ2 ปุ่มแค่นั้นไม่มีแบบจิ๊กไม่มี ทีเท่าอื่น นะโมตัสสะพระคัมภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะประมาณนี้พออิติปิโสพระคะวาอะระหังสัมมานะครับไม่ต้องเอียงแล้วมิ้นมันต้องขึ้นมา ไม่มีบุญเลยอะครับ ไป ทำไปทำงานต่อ และอยากจะให้ทุกคนจำคำพูดของมิ้นไว้นะครับว่า ช็อปบ้าอะไรล่ะ พอออกมาข้างนอกนะครับย่านนี้คือยังมีคนเยอะอยู่เลยร้านก็เยอะแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะพอผ่านร้านแนวนี้เท่านั้นแหละเรียบร้อยงานงอกครับมีชั่วโมงหนึ่งอย่างต่ำแน่นอนไอเรานี่ได้แต่แบบโอ้โหติดสอยห้อยตามนางเหมือนตะกร้าที่เคลื่อนที่ได้คอยปฏิบัติพัดวีอยากพามันเบินปิดตากลับบ้านซะเหลือเกินจุดนี้โอ้โหตอนแรกนะมันบ่นนะปวดขาได้ยินเต็ม2 หูนะครับนี่แม่งเดินช็อปเป็นชั่วโมงกว่านะไม่บ่นสักคำอย่าไปเชื่อคำพูดผู้หญิงนะฮะโอ้ชีวิต
วันที่ 3 ในการเที่ยวแล้วนะครับวันนี้เราจะไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิกันด้วยเวลาถ่ายเนี่ยก็ถ่ายตอนกลางวันนะแดดมันก็อาจจะแรงๆหน่อยวันนี้ผมก็เลยต้องพกอุปกรณ์มาช่วยในการถ่ายด้วยก็คือฟิลเตอร์จากไฮดะครับผมนี่มีไอเทมใหม่นะสำหรับคนที่สายถ่ายรูปก็ผมจะใช้เป็นตัวฟิลเตอร์ของไฮดะนะครับสำหรับเวลาถ่ายที่แบบเนี่ยแสงเช้าหรือแสงกลางวันอย่างเงี้ยมันจะแบบแดดญี่ปุ่นค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะเวลาถ่ายแล้วบางทีก็ต้องเปิด F เยอะๆบางทีแดดแรงๆแล้วอยากจะเปิด F 1.4 อ่ะแบบละลายหลังเนี่ยก็มันก็ทำไม่ค่อยได้เพราะว่าชัตเตอร์ก็ดันไปไม่ถึงเนี่ยเราก็จะต้องใช้เลนส์ตัวนี้เพื่อจะไปครอบเลนส์อีกทีเหมือนเป็นแว่นกันแดดสวมเข้าไปในตาเราให้มันแบบมืดลงเพื่อที่ทำให้ F 1.4 มันสามารถทำงานได้นะครับเราก็จะได้ภาพแบบฉากหลังเบลอๆในตอนกลางวันได้ครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการตัดแสงด้วยนะเวลาที่เราถ่ายกระจกหรือน้ำที่มันแบบเป็นแสงสะท้อนพวกนี้ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนให้หายไปได้นะครับพวกนี้เจ๋งมากเลยเขาจะมีแบบเป็นตัวก้านหมุนนะที่สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับเลือกได้ว่าจะเอาแบบมากเอาน้อยแบบนี้นะและในงานด้านวิดีโอนะก็จะช่วยเรื่องของ motion blur นะเวลาที่เราเปิด shutter speed แบบเยอะๆอ่ะแบบ 4,000 8,000 พวกนี้จะทำให้ภาพแบบมันดูแข็งๆเวลาที่มีการเคลื่อนไหวใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ที่ The Digital SCM หรือ Haida Thailand นะครับเราเดินทางกันไปต่อที่หมู่บ้านน้ำใสโอชิโนะฮักไกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบคาวากุชิโกะแล้วครับหมู่บ้านน้ำใสนี่ก็คือใสสมชื่อเลยนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิเคยถูกรับเลือกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยที่นี่มีน้ำใสๆรวมกันกว่า8บ่อนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็ปลาก็เยอะมากครับคือแบบสวยมากเลยครับที่นี่คนเพียบเลยนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนที่นี่ก็จะเป็นทะเลสาบที่อยู่ล้อมรอบเขาไฟฟูจิแล้วต่อมาก็จะเริ่มแห้งใหม่แล้วก็น้ำก็ค่อยๆละลายไปตอนนี้ก็เลยกลายเป็นบ่อก็จะมีแหล่งน้ำทั่วๆแถวๆฟูจินี่เลยแล้วรอบๆบริเวณนี้นะครับก็จะมีร้านค้าต่างๆด้วยเวลาที่มาที่นี่ก็ชมความสวยงามชมธรรมชาติมีปลาตามธรรมชาติแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งกินของท้องถิ่นแบบนี้ได้ด้วยครับน้ำใสนี่ก็ต้องที่นี่เลยแต่ถ้าบอกว่าข้นใสนี่ก็ต้องบอกว่าข้นกรุงเทพอำเภอเมืองเรามาแวะกินข้าวกลางวันกันครับร้านอาหารส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นก็จะเป็นตู้แมชชีนนะหยอดเงินแล้วก็เลือกอาหารเราก็จะได้คูปองแล้วก็ยื่นให้แม่ครัวไปเขาก็จะทำอาหารให้เราเป็นระบบแบบนี้นะไม่ต้องมีแคชเชียร์เลยกินเสร็จตบท้ายด้วยของหวานนะเป็นไอศครีมรสองุ่นชัยมัสแคทนะครับโอ้โหอันนี้คือหอมหวานอร่อยมากครับยังไงดีอ่ะทั้งหอมหวานอร่อยแต่ไม่ได้หวานมากอ่ะเป็นกลิ่นแบบองุ่นชัยมัสแคทของขึ้นชื่อที่นี่อร่อย420 เยนตอนนี้นะครับผมคนเยอะมากนะฮะมหาศาลจนหาที่สิ้นสุดประมาณไม่ได้นะฮะแล้ววันนี้กระเช้าปิดแค่4 โมงเองตอนแรกว่าจะมาขึ้นกระเช้านะเพื่อที่จะไปดูวิวภูเขาฟูจินะครับแต่ว่าก็ดูจากจำนวนคนแล้วดูเอาข้างล่างเอาก็ได้น่าจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยดีกว่าเพราะว่าถ้ารอตรงนี้ก็น่าจะต้องมี2 ชั่วโมงอย่างต่ำแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะไม่รู้ว่าข้างบนจะมีคนเยอะอีกขนาดไหนที่จะลองคิวลงมาข้างล่างอีกก็เลยรู้สึกว่าไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเก็บตรงนี้เราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวตัวอื่นเลยเพื่อนออฟเคยขึ้นไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างข้างบนมันเป็นคอกเหรอมันเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็น2เลเวลอันนึงมันก็จะเป็นเหมือนสะพานเดินไปให้ถ่ายหมู่ฟูจิจากด้านล่างแล้วก็จะมีขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นเหมือน observation deck อะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ไปยืนถ่ายรูปกันตรงนั้นมันก็จะมีมุมที่เขาเซตไว้ให้ว่าตรงนี้นะถ่ายแล้วก็จะเห็นตัวเราแล้วก็เห็นมุมมหาชนถ้าคนน้อยก็ขึ้นไปเลยถ้าคนน้อยก็แนะนำว่าต้องขึ้นว่าต้องทำชีวิตเกิดมาต้องทำคอนเทนต์นี่ใครพูดเฮ้ยมาไหนเครียดมาไหนโอ๊ยรำคาญว่ะเรามาต่อกันที่สวนโออิชิพาร์คนะครับเป็นจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิยอดฮิตตอนนี้เลยมีถนนดอกไม้สวยมากๆตรงนี้เข้าชมฟรีนะครับคนก็เลยแบบโอ้โหเยอะมากครับจะมีไม้พุ่มแดงๆอันนี้นะที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเป็นจุดที่สวยมากครับบรรยากาศดีแล้วก็ได้วิวข้างหลังเนี่ยก็เป็นภูเขาไฟฟูจิครับที่นี่เลยแบบโหคนนิยมมาถ่ายกันแบบล้นหลามครับเมื่อกี้ที่ไปนะก็จะเป็นสวนโออิชิพาร์คนะครับก็จะคนค่อนข้างเยอะเลยนะเยอะมากเลยนะคนไทยก็อาจจะประมาณสัก 30% นะครับที่นั่นแต่หามุมแบบถ่ายรูปแบบส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่มันสวยไหมก็สวยตรงที่แบบเป็นพุ่มๆมันก็สวยอยู่วันนี้เลยมาที่ Music Forest นะเสียค่าเข้าประมาณ 1,500 เยนนะแล้วก็มีนี่ด้านหลังผมก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับดนตรีนะแล้วก็เราก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ
จากจุดที่เรายืนอยู่ด้วยที่นี่คือคาวากุชิโกะมิวสิกฟอเรสต์มิวเซียมครับพิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรีโบราณในหมู่บ้านสไตล์ยุโรปครับมีเครื่องดนตรีเยอะมากส่วนใหญ่นำเข้าจากยุโรปนะมีทั้งโซนอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์แล้วก็เห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยครับก่อนเข้าที่พักนะครับเราก็มาแวะถ่ายรูปกันที่จุดนี้ดีกว่าฮะร้านรอสันที่มีวิวภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้านหลังครับเป็นจุดที่คนนิยมกันมาถ่ายรูปเยอะมากๆนะถึงขนาดมีป้ายเตือนภาษาไทยเลยนะว่าอย่าวิ่งออกไปที่ถนนนะแต่ว่าอันนี้ก็โอ้โหไม่รู้ว่าชาติไหนนะครับนอกจากจุดนี้เนี่ยข้างๆก็จะมีเป็นทางรถไฟให้ถ่ายรูปด้วยเห็นภูเขาไฟฟูจิเหมือนกันครับมันเหมือนมันยังไม่ใช่ขวา พระจันทร์ขึ้นแล้วมึง มันเป็นทางเอ้ย เรามาที่โรงแรมคันที่คอตเทจครับโรงแรมเขาก็จะมีห้องพักเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือเห็นภูเขาไฟฟูจิได้สวยมากๆครับห้องพักที่นี่ก็เริ่มต้นประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายรูปตรงร้านลูกชายตามกฎหมายนะครับโอ้โหสวยมากนะครับเราอยู่กันที่พักแล้วนะครับคันที่คอตเทจนะครับผมเป็นที่พักที่แบบอยู่ที่คาวากุชิโกะคือแบบอยู่บนเนินเขาสูงเลยนะเนี่ยมองไปฝั่งนี้ก็คือบนเขาเนี่ยไม่มีแล้วนะจะมีอยู่ฝั่งนู้นนิดหน่อยนึงคือแบบอยู่ค่อนข้างสูงเลยเห็นวิวดีนะเห็นภูเขาไฟฟูจิซังนะโหสวยมากครับตอนพักที่ตกดินโชคดีมากที่วันนี้ค่อนข้างเคลียร์นะแล้วก็พรุ่งนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์เหมือนกันนะครับโอ้โหแต้มบุญนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะวางกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะถ่ายรูปมาสนุกสนานนะครับวันนี้ก็หิวเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปวางกระเป๋าในห้องแล้วก็ออกไปกินข้าวกันครับบ้านพักเขาคือน่ารักมากเลยนะครับอยู่กันแบบได้หลายคนเลยมีโซนครัวทำอาหารเองก็ได้มีห้องนอน3ห้องนะชั้นล่างมี2ห้องแล้วก็ด้านบนอีกนอนได้ประมาณ4คนเลยครับเป็นส่วนตัวดีด้วยเห็นแบบนี้นะคิดถึงเดอะแก๊งเลยนะฮะส่วนของห้องน้ำแน่นอนครับว่ามีอ่างให้ด้วยครับผมโอ้โหแล้วก็ห้องส้วมนี่ก็จะมี2ห้องนะแบ่งกันใช้ครับเราก็เสิร์ชหาร้านข้าวดินเนอร์กันแถวนั้นก็ไปเจอร้านนี้ครับไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าเมนูเขาเนี่ยมีภาษาไทยด้วยเวลาเจอร้านแบบนี้ก็สะดวกดีนะและเขามีซาซิมิเนื้อม้าด้วยนะครับโอ้โหเพิ่งรู้ว่าเนื้อม้านี่ก็เอามาทำซาซิมิได้ด้วยแต่ว่าเราคนธรรมดาก็กินธรรมดาดีกว่าครับผมเฮ้ยใครใช้ไปเล่นเตียงเราไปอยู่เตียงเลยอ๋อเดี๋ยวคุณจะไปซื้อคุณจะแก้ผ้าแล้วนะเดี๋ยวคนเห็นอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยข้างด้านหลังผมนี่เป็นไงโอ้โหเป็นแบบเสื้อรวยเพื่อนนะครับเสื้อฮานามิวันนี้ก็ถือว่าเก็บได้ค่อนข้างหลายจุดนะเพราะว่าพอเราเสร็จที่นึงแล้วก็มุกไปอีกที่นึงเราไม่ต้องนั่งรถบัสให้แบบเสียเวลามีรถส่วนตัวหรือว่าเช่ารถขับก็จะค่อนข้างทำเวลาได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับออกไปใช้ตัวนี้นะครับนี่ DJI Pocket 3นะครับออกไปทำแลบข้างนอกก็ตั้งเอาไว้นะกล้องเล็กๆไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่แล้วมันก็กระทัดรัดอ่ะแล้วก็ตั้งไทม์แลบไว้เป็น motion lab เลยนะคือแบบสามารถแบบขยับซ้ายไปขวาไปซ้ายหรือว่าจากลงล่างแล้วแต่เราเลือกเป็น way point ได้อันนี้คือเป็นจุดที่ชอบมากๆเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายไทม์แลบปุ่มเดียวไม่ต้องตั้งเซตไว้บาลานซ์ aperture อะไรไม่ต้องตั้งอะไรมากมายแต่ใครชอบตัวนี้นะครับสามารถไปจัดกันได้ที่ Zoom Camera นะครับเป็นร้านกล้องที่แบบซัพพอร์ตผมมานานแล้วนะครับใครอยากซัพพอร์ตผมก็สามารถไปซัพพอร์ตได้ที่ Zoom Camera มี8สาขาทั่วประเทศแล้วก็มีช่องทางออนไลน์
น์ด้วยครับช่องทางออนไลน์ก็จะมีพวกบทความข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกล้องแล้วก็มีแกดเจ็ตไอทีต่างๆด้วยสามารถไปช้อปปิ้งออนไลน์กันได้อย่าลืมแอดคูปองเข้าไปด้วยก็จะเป็นส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับเราก็เลือกส่วนลดที่เยอะที่สุดเลยแต่ถ้าใครซื้ออะไรก็ฝากบอกว่ามาจากเที่ยวสุดตัวด้วยนะอาจจะได้แบบของแถมอีกเล็กๆน้อยๆอาจจะได้แบบส่งฟรีอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันต่อนะครับกับวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเรื่องทำตัวเป็นอย่างไรทุกทีได้ไหมแกไม่ใช่แกทำตัวเป็นอย่างไรทุกทีได้ไหมเช้ามาวันที่4แล้วครับมินเนี่ยให้ผมใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้นะเป็นแบบผ้าผิวๆคอเต่าด้วยไอเราคอเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผมก็บ่นกับมันไปมาเลยส่งรูปที่ผู้ชายใส่แล้วหล่อให้ดูเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเป็นที่หน้าเรานี่เองโอเคเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลอสันเหมือนเดิมเพื่อเป็นจุดที่เราจะต้องผ่านอยู่แล้วนะแล้วก็เห็นว่าคนน้อยมากไม่มีคนสักเท่าไหร่เลยคน2คนเองนะครับเราก็เลยมาถ่ายรูปเล่นกันแล้วก็ตุนเสบียงกันเล็กน้อยเพื่อที่จะเดินทางกลับไปอีกประมาณ2ชั่วโมงครับฟูจิเนี่ยไม่ว่าจะมองจากมุมไหนผมก็ว่าสวยไปหมดเลยนะคือจะถ่ายจากตรงไหนเนี่ยก็ได้อะขอให้แค่ข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิก็พอที่เที่ยวต่อไปนะครับเรามากันที่เมืองคามาคุระครับที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นมาก่อนด้วยเลยมีศาลเจ้าวัดเก่าแก่มากมายเราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ครับพวกนางมาเปลี่ยนชุดกิโมโนกันไหนๆก็มาที่ญี่ปุ่นแล้วนะก็แต่งชุดกิโมโนกันหน่อยดีกว่านะประมาณสัก 4,300 เยนนะครับเขาบอกว่าถ้า reservation จองมานะครับก็ลดไปอีก 1,000 เยนด้วยนะครับเปลี่ยนชุดมาเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายตามจุดต่างๆนะครับที่ภาพเมื่อกี้ก็ดีนะลืมเล่าให้ฟังว่าในห้องน้ำนะก็จะทำเป็นระบบเหมือนเซ็นเซอร์สัมผัสเวลาที่มีคนเข้าไปปุ๊บห้องน้ำก็จะเปิดไฟเองนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขี้นะครับอยู่นิ่งๆปุ๊บไฟจะดับเราต้องโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายเนี่ยไฟก็จะได้เปิดตลอดเวลานั่นเองอีกเรื่องนึงที่ผมชอบประเทศญี่ปุ่นนะคือว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของถนนเนี่ยเวลาเดินทางตามจุดต่างๆว่าทำเรียบร้อยมากยิ่งถ้าคนพิการหรือคนที่ตาบอดนี่นะเดินเข้ามาตามทางเท้าญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะทำจุดต่างๆไว้ดีเลยทางแบบเรียบถนนฟุตบาทต่างๆไม่มีแบบกระเบื้องแตกขึ้นมามีน้ำอยู่ข้างในเหมือนบ้านเรานะบ้านเราก็คือว่าชีวิตแต่ละวันก็เสี่ยงนิดนึงครับมีการลุ้นนิดนึงกระเบื้องอันไหนจะมีน้ำพอพื้นดีแบบนี้นะเวลานักท่องเที่ยวมาลากกระเป๋าบางทีรถเข็นเด็กหรือว่าผู้พิการก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้แบบปลอดภัยมากเรามากันที่วัดสำคัญแห่งเมืองนี้เลยก็คือวัดโคโตคุอินนะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของเมืองคามาคุระและใหญ่เป็นอันดับ2ของญี่ปุ่นเลยเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มีประวัติกว่า1,000 ปีครับตั้งเด่นเป็นสง่าดูราวกับว่าท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเลยนะครับก่อนไปไหว้นี่ก็ต้องล้างมือล้างหน้ากันก่อนนะครับเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีออกไปเขาว่ากันว่าตัววัดเนี่ยพังเสียหายจากพายุใต้ฝุ่นกับสึนามิอยู่หลายครั้งนะครับแต่จะมีองค์พระนี้เท่านั้นที่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยด้วยและที่สวนแห่งนี้นะครับยังมีต้นสนที่ในหลวงรัชกาลที่7ทรงเคยปลูกไว้ด้วยนะครับใครไปไหว้พระที่นี่ก็อย่าลืมเข้าไปถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ในสวนด้วยครับเหมือนข้าวต้มมัดไหมคะ แหนมปลาย่นค่ะกินเจแปน อากาศวันนี้เป็นไงบ้างอากาศวันนี้เย็นแต่แดดมันมีแดดเลยทำให้แบบร้อนหน่อยเท่ดีนะน่ารักดีนานๆทีสัก1 ครั้งเข้าไปใช้เวลาแต่งประมาณ30 นาทีเวลาที่เราขับรถมองรอบๆบ้านเมืองญี่ปุ่นนะรู้สึกชอบมากเลยนะเหมือนดีไซน์ของเขาก็จะมีเอกลักษณ์เนาะสมมติว่าเรามองบ้านอะไรบางอย่างเราก็จะรู้ว่าเนี่ยนี่คือสไตล์ญี่ปุ่นพี่ซาโตะบอกว่าขยะหน้าบ้านแต่ละคนเนี่ยทุกคนก็จะต้องรับผิดชอบของตัวเองนะแล้วก็ทางการก็จะมีการแบบประเมินหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านว่าสะอาดขนาดไหนมีการหักแต้มแต่ละบ้านอะไรเงี้ยทำให้แต่ละหมู่บ้านก็จะแบบรักษาความสะอาดของแต่ละหมู่บ้านจุดสุดท้ายของวันนี้เรามากันที่อาณาจักรแห่งกันดั้มแฟคทอรี่โยโกฮาม่าแลนด์มาร์คใหม่ของสายท่องเที่ยวที่เราจะได้เห็นกันดั้มตัวเป็นๆนะครับเป็นกันดั้มขนาดเท่าตัวจริงเลยก็คือ18 เมตรหนักกว่า 2,500 กิโลกรัมครับใหญ่กว่าองค์พระเมื่อกี้อีกนะครับโหทำไมมันขยับน้อยจังเลยเอาขยับให้ได้มากกว่านี้หน่อยอยากให้กันดั้มทำแบบนี้จังเลยโอ้
คือเขาจะมีโชว์ไปรอบๆนะครับเมื่อกี้เราไปช่วงท้ายๆแล้วก็เลยแบบขยับหน่อยเดียวนะระหว่างรอโชว์รอบต่อไปก็มาดูศิลปะของคนญี่ปุ่นนะครับเป็นการเขียนแผ่นโพสต์อิทความรู้สึกต่อกันดั้มครับแต่ละคนเนี่ยเขียนสวยมากอย่างกับนักวาดการ์ตูนมาเองเลยครับโอ้โหแต่บางอันนี่ก็แบบดูทะลึ่งแปลกๆเหมือนกันนะหรือว่าใจเราคิดไปเอง โชว์ฝีมือหน่อย เชื่อสุดตัวมาเยือนมิ้นศิลปะเราเกรดอะไรมิ้น จำไม่ได้ ของฉันเกรด4นะเว้ย4เทอมรวมกันได้เกรด4 1 มา 4 เทอมแล้ว สแกนไอจีให้ไปเห็น QR code เขาให้เขียนอวยกันดั้ม อ๋อเหรอ ไอ้นี่อวยตัวเอง แล้วไงต่ออ่ะ รู้จักแฮงแมนปะ ก๊อปปี้ข้างๆตอนเด็กๆทำบ่อยตอนเด็กๆทำบ่อยทำไมกันดั้มตาโหล มันน้อย นอนน้อยไปหน่อย จริงๆแกนดั้มนี่ก็มีทุกแทบจะหลายเมืองเหมือนกันนะในญี่ปุ่นนะมันเหมือนมันไม่ใช่แค่ตัวละครในการ์ตูนเท่านั้นแต่เหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของคนในเมืองญี่ปุ่นนี่เลยอะเราจะเห็นข้อความที่เขาเขียนกันก็คือแบบมันมีความรักมีความห่วงใยกับแกนดั้มมากๆเลยแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นคาเฟ่แล้วก็มีเป็น ตัว พิ ต่ พิ อ ธ กัน ภัณฑ์ ดั้มอะ ต่อกันดั้มต่างๆคนแบบต้องต่อคิวเข้าอารมณ์เหมื ต่ อ อน แบบ คิวเข้าไปซื้ออ่ะ อาร โม มณ์ เด เหมื ล อนแบบ โมเดลที่เอามาต่ออะ อารมณ์เหมือนร้านแบรนด์เนมที่ต้องแบบว่ามีเวลาเข้าอะไรโอ้โห Power system stable. 出力異常なし Guns up. Forward to large. ท่าชูนิ้วขึ้นไปเนี่ยเป็นท่าจบของกันดั้มนะครับตอนแรกผมก็งงว่าชี้ให้มองอะไรบนฟ้าว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็ไม่มีใครมองกับเราด้วยเพิ่งมารู้จากน้องว่าอ๋อมันเป็นท่าจบของเขาและที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์กันดั้มด้วยนะครับว่ากว่าจะสร้างมาต้องทำยังไงบ้างมีขั้นตอนการสร้างยังไงการจำลองโมเดลการลงสีต้องมีหลายทีมหลายฝ่ายมาช่วยกันเยอะเลยแต่ที่ผมอึ้งสุดๆก็คือเขาสร้างให้เหมือนมนุษย์เลยนะครับจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของกันดั้มเนี่ยจะสมูทเหมือนมนุษย์ที่มีหัวใจสูบฉีดไปทั่วร่างกายครับนี่คือความละเอียดและความใส่ใจของคนญี่ปุ่นจริงๆและที่นี่ก็มีส่วนของฝากด้วยนะครับเป็นแบบ Limited Edition ที่มีขายที่นี่ที่เดียวเท่านั้นไม่แปลกใจเลยที่จะเห็นใครหลายๆคนแบกถุงกันดั้มกลับบ้านกันเพียบเลยจนผมเองก็อดใจไม่ไหวนะครับผมนี่สัมผัสได้เลยว่ากันดั้มเนี่ยไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ธรรมดานะครับแต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหวังและก็ความรักของคนญี่ปุ่นเลยตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านชินจูกุนะครับเป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงและก็เป็นย่านช้อปปิ้งนะของคนญี่ปุ่นแล้วก็แบบพวกวัยรุ่นต่างๆคือแบบเยอะมากนะครับที่นี่ก็จะดัง2อย่างนะครับก็คือแหล่งช้อปปิ้งกับสถานบันเทิงนะครับมิ้นก็ไปแหล่งช้อปปิ้งเรียบร้อยส่วนผมนี่อยากไปสถานบันเทิงตอนนี้นางก็เลยมาช้อปปิ้งอยู่ด้านหลังผมนะครับ ABC Mart นะครับร้านประจำของคนไทยทั้งหลายนะครับตอนนี้ก็หิวนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อครับผมโปรแกรมเที่ยวหมดแล้วนะครับแต่ว่าโปรแกรมช้อปปิ้งยังอยู่นะเรามาที่ย่านชินจูกุนะครับเป็นย่านธุรกิจที่เฟื่องฟูที่สุดในโตเกียวมีห้างสินค้าแฟชั่นขนาดใหญ่เรียกว่าทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับมิ้นกับผมนี่ก็ชอบแบรนด์ GU นะเป็นแบรนด์ลูกของ Uniqlo แต่ว่าราคาถูกกว่าแล้วก็คุณภาพดีมากครับแถมยังมีแท็กฟรีอีก 10% นะครับโอ้มาช็อปที่นี่ก็ถือว่าแบบคุ้มค่ามากๆครับก็จัดไปเลยฮะ แนะนำเลยค่ะเพราะว่าได้หลายชิ้นในราคา 1,700 บาทเองใช้หมวกกางเกงแล้วก็เสื้อ2ตัวเป็นเสื้อกันหนาวของเซมค่ะปิดท้ายฉลองทริปกันที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีในชินจูกุนะครับมีทั้งปิ้งมีทั้งย่างแต่ที่ไม่มีคือชื่อร้านภาษาอังกฤษไม่รู้จะบอกยังไงดีอ่านก็ไม่ออกบอกได้แต่ว่ามันอร่อยมากนะครับเดี๋ยวจะขึ้นชื่อญี่ปุ่นให้ละกันครับร้านนี้ไปตามกันได้ครับเป็นร้านอาหารเกาหลีอันดับหนึ่งในชินจูกุคนที่พูดคำนี้ก็คือเจ้าของร้านนั่นเองวันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยมีโปรแกรมอะไรแล้วก็คือแค่ไปช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยนะครับประมาณเที่ยงบ่ายๆเราก็จะเริ่มไปที่สนามบินกันแล้วพี่ซาโตะบอกว่าเวลาจีบผู้หญิงญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่าให้จริงใจนะตรงเข้าไปจีบเลยนะครับชอบก็คือชอบไม่ชอบเขาก็จะบอกเราเองว่าไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นใครเล็งสาวญี่ปุ่นไว้ก็อย่าเหนียมอายครับเข้าไปจีบได้เลยนะครับถ้าเราไม่เข้าไปจีบนะครับโอกาสจะได้เป็นแฟนนี่คือ 0% นะครับแต่ถ้าเราเข้าไปจีบเนี่ยโอกาสก็ 0% เหมือนกันแต่ดูเสลอขึ้นมานิดนึง
และก็สำหรับทริปนี้นะครับเรื่องของซิมการ์ดนะผมลองใช้งานมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยจะเป็นระบบ eSIM นะครับจาก YK นะครับหลายคนอาจเจอปัญหาเวลาจะต้องเปลี่ยนซิมนะก็อาจจะต้องแบบไปซื้อกว่าจะมาส่งผิดส่งถูกใกล้วันเดินทางอย่างเงี้ยมันก็ลำบากก็เคยแบบใช้บริการโรมมิ่งแล้วเกินแพ็กเกจมาแล้วโดนไปหลายตังค์เลยเป็นพันเลยนะครับแพงมากหรือว่าจะไปซื้อที่ต่างประเทศเลยเราก็ไม่มั่นใจว่าจะไปเจอใครแล้วก็จะมาหลอกเราหรือเปล่าส่วนการเปลี่ยนซิมเนี่ยบางทีก็เราก็ต้องเก็บซิมเก่าเนาะแต่ถ้าซิมเก่าหายขึ้นมาก็ยุ่งยากอีกผมก็เลยไปเจอบริการของ eSIM นี่แหละเป็นบริการใหม่ของ YK นะครับก็มีแค่เข้าเว็บไซต์ของเขานะไปสมัครสมาชิกเรียบร้อยจากนั้นเราก็ซื้อแพ็กเกจของเขานะครับก็มีแพ็กเกจหลายราคาไป399 599 899อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเยอะเท่าไหร่แล้วก็ใช้ในประเทศไหนนะครับซื้อเสร็จเราจะได้เป็น QR code มาไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone นะครับเราก็จะเอา QR code เนี้ยเหมือนกับสแกนเข้าไปแค่นี้เองนะครับแล้วซิมก็จะเริ่มแบบเปิดใช้งานได้แล้วเวลาใช้ก็สามารถดูได้นะครับว่าเน็ตตัวเองคงเหลือเท่าไหร่มันจะหมดหรือยังหรือเราต้องเติมเงินหรือเปล่ามันก็สามารถเช็คได้แบบเรียลไทม์เลยใครที่แบบงงมันคืออะไรมันจะดีไหมลองดูได้ไหมมีแพ็กเกจแบบ500 เมกให้ลองด้วยว่าเวลาใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงครับเรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ตก็คือเน็ตเต็มสปีดเลยนะครับอย่างเอาที่มาด้วยกันเขาก็เปิดโรมมิ่งมานะแต่บางที่บางจังหวะเน็ตของผมก็ไวกว่าอีกแล้ว Wi-Fi ที่เนี่ยยังสู้เน็ตไม่ได้เลยนะบางโรงแรม โดยรวมก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ใช้มาหลายประเทศก็ผมยังไม่มีปัญหาอะไรครับใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะทิ้งข้อมูลไว้ในคำอธิบายนะครับก็สามารถไปดูข้อมูลต่างๆได้ดูแพ็กเกจต่างๆที่เราจะใช้ได้หรือว่าดูประเทศที่เราไปนะว่าจะใช้ได้ไหมก็ลองดูข้อมูลกันด้านล่างได้ครับวันสุดท้ายของการเดินทางครับจริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเวลาเหลือไม่กี่ชั่วโมงเองก่อนไปสนามบินมิ้นนางก็เลยให้ผมพาไปช้อปปิ้งกันสักหน่อยนะครับโอ้เดินนำเลยนางบอกเมื่อวานเป็นของเซมส่วนของนางยังไม่ได้เลยการมารถทัวร์คันใหญ่ๆนี่ก็จะยากตรงหาโรงแรมในเมืองยากครับเพราะข้อจำกัดเรื่องขนาดรถนะแต่การมีรถตู้ private แบบนี้ก็จะหาโรงแรมในเมืองได้ง่ายเลยเที่ยวตอนกลางคืนก็ได้ตอนเช้าจะให้มารับกี่โมงก็ได้สะดวกสบายมากๆครับใครกำลังมองหา private ทัวร์ก็ลองติดต่อได้ที่ Thailand Journey ครับเมื่อวานดิมเล่าให้ฟังนะตอนขับรถมานะครับก็ค่อนข้างรถติดนะแล้วก็รู้มาว่าข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุนะครับตอนที่รถพยาบาลผ่านไปนะคันก็คือจะแบบชิดซ้ายชิดขวาแล้วก็แหวกกลางให้รถพยาบาลแบบขับไปทุกคันก็คือว่าพร้อมใจกันจอดรถนิ่งหมดเลยนะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วพอไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะครับเป็นเหมือนรถชนกันชนตูดกันนะประมาณสัก 3-4 คันได้แต่ว่าจุดตรงนั้นนะมีรถดับเพลิงประมาณ3คันแล้วก็มีรถพยาบาลประมาณ2คันแล้วก็มีรถตำรวจอีก1คันแบบโอ้โหทำไมมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆก็ไม่ได้แบบร้ายแรงมากนะเหมือนชนตูดกันต่อเนื่องกันเท่านั้นแหละอาจจะแบบแค่บาดเจ็บกันอะไรนะเห็นแล้วแบบโอ้โหคุณภาพชีวิตจบแล้วสำหรับการมาเที่ยวโตเกียวครั้งนี้นะครับเราไปกันหลายที่เลยเป็นประเทศที่ไม่เคยเบื่อเลยจริงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับนี่พี่ดาบซามูไรของใครก็ไม่รู้ มาญี่ปุ่นกะซื้อซามูไรกลับไปเป็นของฝากมาอยู่ตรงถังขยะซะงั้นแต่น่าจะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ น่าจะเป็นร่นซามูไรไร้ดาบขึ้นเครื่องไปแล้ว รอน้ำทำเป็นกินน้ำ กินน้ำ โอเคล้างมือแล้วกินน้ำที่ล้างมือแล้วมือลูบหน้า ขอยาหยอดตาด่วนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยขยายกว้างแล้วจะปึ๊บขึ้นมาขยายเนี่ยที่หน้าขยายแล้วนี่มาโยโกฮาม่าต้องมาซื้อยางค่ะ ยางโยโกฮาม่าดังโอ้โหอ๋อชอบเลยไหนม่วงหรือดำม่วงหน่อยก็ได้คนแก่ จะได้เข้าได้เป็นอ่างล้างมือที่มันไม่ค่อยอยากจะเอาหน้าไปซุกยังไงก็ไม่รู้นะมีปลาว่ายด้วยสวยโหนี่ปลาดิแดงขาวน้ำเงินชมพูม่วงปลาบอลลูนบึ้มบ่ โอ้รู้อายุเลยรู้อายุเลยโอ้โหนี่นะครับผมสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็น Wi-Fi ด้วยนะครับมี Wi-Fi ด้วยแหมบินโชว์หรอเงียนโอ้โหนี่นะครับ no ซ้ำคิงนะครับโอ้ห้ามซ้ำนะครับ
แซมจืด จะรับแซ่บอีก ให้พูดเอง มึงไม่เคยเห็นลีลากูอะมึงรู้จักเซฟเอลสว่างปะ